วัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะวันนี้นะคะวิวจะมากับซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเปิด Channel นี้เลยค่ะรับรองว่ายาวนานกว่านานเนียแน่นอนเพราะว่าวันนี้วิวจะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะจากที่เราเคยพูดคุยกันมากมายใน Channel เนี่ยเราก็พอจะรู้ใช่ไหมคะว่ารามเกียรติ์เนี่ยมีหลายเวอร์ชันดังนั้นเวอร์ชันที่วิวจะนำมาเล่าวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่มีเนื้อหารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะก็คือเวอร์ชันบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะถามว่าเรื่องนี้ยาวแค่ไหนนะคะก็อธิบายเป็นภาพดีกว่าพูดเอาอาจจะไม่ค่อยเชื่อว่ามันยาวมากนะคะมันยาวขนาดนี้ค่ะนี่มันอุ๊ยตกใส่หน้าตัวเองมัน4 เล่มจบนะคะทุกคนดังนั้นแม้ว่าวิวจะเคยเล่าเวอร์ชั่นสั้นๆแบบ10 นาทีจบไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะขาดรายละเอียดสำคัญมากมายเต็มไปหมดซึ่งมันก็น่าสนใจนะคะดังนั้นซีรีส์นี้จะไล่ยาวไปอีกยาวนานเลยค่ะโดยหลังจากนี้วิวจะมาเล่าอย่างละเอียดอาทิตย์ละ1 ตอนค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้มาเปิดเรื่องด้วยการสร้างเมืองอยุธยากันดีกว่าค่ะเรื่องรามเกียรติ์ฉบับรัชกาลที่1นี้นะคะก็เริ่มต้นขึ้นเหมือนวรรณคดีทั่วไปคือตามธรรมเนียมของวรรณคดีไทยทั่วไปค่ะตอนเริ่มต้นมันจะมีบทเหมือนอารัมภบทนิดนึงนะซึ่งก็มักจะเป็นบทไหว้ครูบทไหว้เทพเจ้าหรือว่าบทชมเมืองกรณีของรามเกียรติ์นี้ก็จะเป็นบทชมเมืองค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เขียนขึ้นตอนสร้างพระนครสมัยรัชกาลที่1ใช่ไหมดังนั้นก็ต้องชื่นชมว่าพระนครยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าศรีสิทธิพิพิธพดุงกรุงไกรยศโสรสมิ่งแม้นสวรรค์สัญญาล่าฟ้าฟึกขจรนครทวารวดินนรินทรทกลผจญพบอะไรทำนองนี้ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องดังนั้นเราจะข้ามมันไปค่ะเพราะว่าเราเล่าเพื่อความแซ่บ100%นะจ๊ะตัดฉากจากการชมบ้านชมเมืองมาค่ะตอนนี้เขาก็พูดถึงยักษ์อยู่ตนนึงค่ะชื่อว่าฮิรันตยักษ์ฮิรันตยักษ์นี่เป็นยักษ์ที่อาศัยอยู่บนยอดเขาจักรวาลค่ะซึ่งเนื้อหาตอนนี้เป็นเนื้อหาที่รามเกียรติ์ฉบับรัชกาลที่1ไปเก็บความมาจากอวตารปางที่3ของพระนารายณ์หรือว่าวรหาวตารนั่นเองค่ะวรหาวตารวราหะอธิวราหะใครดู The Masked Singer มาแล้วคงจะพอทราบนะคะว่าวราหะแปลว่าหมูป่านั่นเองดังนั้นนี่เป็นตอนที่พระนารายณ์อวตารมาเป็นหมูป่าเป็นอีกปางหนึ่งของพระนารายณ์ที่อวตารลงมานอกจากปางที่เป็นพระรามนะคะแล้วหมูป่ามาเกี่ยวกับฮิรันตยักษ์ยังไงมาฟังกันต่อค่ะนอกเรื่องอีกแล้วฮิรันตยักษ์เนี่ยนะคะเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่อาศัยอยู่บนยอดเขาจักรวาลค่ะก็บำเพ็ญตบะมากมายเก็บสะสมแต้มบุญบารมีของตัวเองมากมายค่ะจนเหล่าเทวดาฤาษีทุกสรรพสิ่งในโลกเนี่ยกลัวฮิรันตยักษ์ไปหมดถามว่าทำไมเพราะว่าพอมันบำเพ็ญตบะเยอะๆมันก็มีฤทธิ์มากเนื่องจากพระอิศวรนะคะลงให้พรว่าแบบอย่าให้แพ้ใครเลยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็ตามสไตล์รามเกียรติ์นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเห็นหลังจากนี้ว่าพระอิศวรจะให้พรกับผู้คนยักษ์สาต่างๆมากมายแล้วก็ทำให้เรื่องวุ่นวายนะเรื่องราวก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะถ้าฮิรันตยักษ์ได้พรไปแล้วก็อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมเจี้ยมของมันไปแต่ว่าฮิรันตยักษ์ค่ะเกิดกำเริบเสบสารขึ้นมารู้สึกว่าแบบฉันเจ๋งฉันเก่งที่สุดในโลกตอนนี้ฉันได้พรจากพี่สวนมาแล้วฉันทำอะไรดีตามสไตล์ยักษ์นะมันต้องทำอะไรสักอย่างตัวร้ายคิดอะไรไม่ออกยึดครองโลกไว้ก่อนฮิรันตยักษ์นะคะอยากยึดครองโลกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากยึดไปทำอะไรก็ยึดไปแล้วทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นว่าฮิรันตยักษ์อยากยึดครองโลกก็เลยตัดสินใจครองโลกแต่จะครองโลกแบบแค่ไปนั่งแล้วก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าแห่งโลกจ้ามันก็ดูธรรมดาเบสิกไปฮิรันตยักษ์อยากได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นแบบจับต้องได้นะคะดังนั้นฮิรันตยักษ์ก็เลยตัดสินใจใช้วิธีอยากยึดโลกใช่ไหมได้แผ่นดินคือโลกดังนั้นฉันจะยึดแผ่นดินด้วยการขยายร่างเป็นตัวใหญ่ๆแล้วก็ม้วนแผ่นดินค่ะเอาแผ่นดินเนี่ยม้วนเป็นเสือเลยนะแล้วก็เอามันหนีบจักรแลตัวเองไว้นี่ไงฉันยึดครองโลกนะฉันมีแผ่นดินเป็นของฉันแล้วฉันได้เป็นเจ้าของแผ่นดินแล้วนะจ๊ะซึ่งการทำแบบนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกเนี่ยล้วนแต่เดือดร้อนไปหมดใช่ไหมคะดังนั้นมันก็เลยร้อนไปถึงเหล่าเทวดานางฟ้าก็ต้องไปฟ้องพระอิศวรค่ะบอกว่าฮิรันตยักษ์ที่ท่านให้พรไปเนี่ยตอนนี้ม้วนโลกไปหนีบจักรแล้คนเหม็นตายครึ่งโลกแล้วทำยังไงดีช่วยมาดูแลหน่อยนะคะพระอิศวรคิดว่าจะทำไงคะแน่นอนค่ะพระอิศวรไม่จัดการด้วยตัวเองนะคะพระอิศวรก็จะต้องสั่งพระนารายณ์ไปจัดการพระอิศวรก็เลยสั่งบอกว่าพระนารายณ์เจ้าเนี่ยเป็นคนมีฤทธิ์ลงไปปราบฮิรันตยักษ์หน่อยนะคะพระนารายณ์ก็เลยตัดสินใจอวตารลงไปเพื่อไปปราบฮิรันตยักษ์นะคะโดยอวตารลงไปเป็นหมูป่าวราหาวตารนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปสู้กับฮิรันตยักษ์โดยการใช้
เขี้ยวของตัวเองเนี่ยขวิดฮิรัญยักษ์แล้วก็ขวิดจนในที่สุดฮิรัญยักษ์ก็ตายนะคะเสร็จแล้วพระนารายณ์ก็เอาเขี้ยวของตัวเองเนี่ยงัดแผ่นดินก็มันเป็นท่อนซูชิอย่างนี้ใช่ไหมเอาเขี้ยวมาแล้วก็งัดปุ๊บก็ไปปูคืนที่เดิมเป็นอันเสร็จภารกิจค่ะหลังจากเสร็จภารกิจแล้วปรากฏว่าพระนารายณ์ยังไม่อยากกลับไปรายงานตัวกับพระอิศวรนะคะกลับไปที่เกษียณสมุทรของตัวเองก่อนไปนอนอยู่บนเหนือบัลลังก์นาคแป๊บหนึ่งปรากฏว่าไปนอนอยู่ในเกษียณสมุทรนะคะแล้วก็มีดอกบัวดอกหนึ่งงอกมาจากสะดือของพระนารายณ์งอกขึ้นมาแล้วในดอกบัวนะคะก็มีเด็กอยู่คนนึงด้วยค่ะพระนารายณ์ก็เลยตื่นบรรทมนะคะแล้วก็อุ้มเด็กคนนี้ไปถวายให้พระอิศวรบอกว่านอกจากจะไปทำภารกิจเสร็จมาแล้วเอาเด็กมาถวายด้วยจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะแต่เอาเป็นว่าพระอิศวรก็ชมพระนารายณ์บอกว่าทำภารกิจได้ดีมากเอางี้เด็กคนนี้ก็ถือว่าเป็นทายาทของพระนารายณ์ดังนั้นในเมื่อเป็นทายาทของพระนารายณ์เอาไปไว้ในโลกมนุษย์ดีกว่าเพื่อที่จะได้ดูแลปกครองเป็นกษัตริย์ของโลกมนุษย์ต่อไปพระอิศวรนะคะก็เลยสั่งให้พระอินทร์บอกว่าพระอินทร์เดี๋ยวลงไปที่โลกมนุษย์นะแล้วก็ไปสร้างเมืองให้หลานข้านี่อยู่ด้วยโอเคไหมพระอินทร์นะคะก็ไปสั่งมาตาลีเทพบุตรนู่นนี่นั่นแล้วก็เดินทางลงไปที่ชมพูทวีปค่ะกะว่าจะไปสร้างเมืองให้เด็กคนนี้อยู่ปรากฏว่าลงไปถึงก็หาพื้นที่อยู่ตรงไหนดีไปเจอพระฤาษี4 องค์ตั้งกุฏิบำเพ็ญตบะอยู่นะคะพระอินทร์ก็เลยลงไปถามว่าอ้าวท่านมาตั้งกุฏิตรงนี้บำเพ็ญตบะอะไรมานานแล้วหรอเป็นยังไงบ้างพระฤาษีก็บอกว่าข้าเนี่ย4 คนบำเพ็ญตบะตรงนี้มาตั้งนานแล้วท่านลงมาทำไมหรอพระอินทร์นะคะก็เลยบอกว่าพระอิศวรสั่งให้ลงมาสร้างเมืองให้กับทายาทของพระนารายณ์มาอยู่ตรงนี้พระฤาษีก็เลยบอกว่าโอ้งั้นก็ดีเลยไล่ที่ข้าเลยแล้วกันอยู่ดีๆให้ไล่ที่ตัวเองซะงั้นนะบอกว่าไล่ที่ข้าเลยแล้วกันตรงนี้เป็นที่ที่ดีมากเขาชื่อว่าป่าทวาราวดีเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะสร้างเมืองมากสร้างเมืองตรงนี้แหละส่วนชื่อเมืองเนี่ยเดี๋ยวข้าตั้งให้คือข้า4 คนเนี่ยนะมีชื่อว่าอัจนาคาวียุคคะอัคระทหฤาษีแล้วก็คนสุดท้ายชื่อว่ายาคามุนีนะคะดังนั้นนะคะดาวินชีโค้ดนะเอาชื่อของข้า4 คนเนี่ยเอาคำแรกของชื่อข้า4 คนมาผสมรวมกันอายุทะยานี่ไงตั้งชื่อเมืองว่าอยุธยาสิแล้วก็ไปบวกกับชื่อป่าทวาราวดีก็เป็นกรุงศรีอยุธยาทวาราวดีนั่นแหละเอาชื่อนี้เลยดังนั้นนะคะพระอินทร์ก็เลยตกลงแล้วก็ไล่ที่พระฤาษีออกไปอาจจะซื้อที่หรืออะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็จัดการเสกเมืองขึ้นมา1 เมืองเพื่อให้เด็กคนนี้มาปกครองค่ะเมื่อเสกเมืองเสร็จแล้วก็กลับไปรายงานให้พระอิศวรทราบพระอิศวรก็บอกว่าโอเคดีมากหลานข้าจะตั้งชื่อให้ขอตั้งชื่อให้เจ้าว่าท้าวอโนมาตันจงลงไปดูแลปกครองโลกมนุษย์นะแล้วก็เอาอาวุธไปแจกอาวุธแจกอาวุธไปแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ให้พระอินทร์เนี่ยลงไปส่งโดยเอาครุฑไปส่งเลยนะคือเหมือนทำตัวเหมือนพระนารายณ์อะไรประมาณนั้นเลยนะท้าวอโนมาตันค่ะก็ลงมาปกครองกรุงศรีอยุธยาโดยที่พระอินทร์ก็ไปหาเมียมาให้นะคะเป็นเมียที่ดีชื่อว่านางมณีเกษรพร้อมทั้งมอบนางสนมให้อีก10,000เป็นนางนะคะหลังจากนั้นท้าวอโนมาตันก็ปกครองกรุงศรีอยุธยาอย่างมีความสุขเป็นการจบตอนแรกของเราในซีรีส์รามเกียรติ์ค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันแล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามตอนต่อๆไปเลยค่ะสัญญาว่าจะมาทุกอาทิตย์นะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะมันก็จะยาวนานนิดนึงนะคะซีรีส์นี้แต่สัญญาว่าจะไม่ดองจะมาทุกอาทิตย์นะจ๊ะเจอกันทุกวันพุธค่ะติดตามชาแนลไว้เลยนะถ้าไม่อยากพลาดบาย